Good boy อากาศดีมากๆเลยพี่น้องค่ะอุ่นค่ะอยู่ตอนนี้15องศาแต่พอเดินแดดตลอดก็เลยจะอุ่นแน่ปกติ15องศาถอนล่มๆแบบนี้ก็หนาวกันนะคะ